ครับวันนี้นะครับผมพามาดูตัวก้านทองลิโกเอ็กซ์ตร้านะครับซึ่งเราจะตัดลงไปจากพื้นที่สูงนะครับลงไปข้างล่างนะครับแล้วเรื่องปัญหาที่เอาขึ้นมาปลูกบนที่สูงแล้วก็เวลาเราตัดดอกลงไปข้างล่างมันก็จะเจอปัญหาตัวดอกกลีบดอกที่มันจะบางลงแล้วก็ด้วยกลีบดอกที่บางลงก็คายน้ำเร็วมันทำให้ดอกลงไปข้างล่างสภาพมันจะไม่เหมือนอยู่บนต้นข้างบนนะครับก็วันนี้เราจะตัดตัวก้านทองนะครับลิโกเอ็กซ์ตร้าลงไปแล้วเราจะไปดูเรื่องของเชลไลท์ของมันนะครับว่ามันจะทนได้กี่วันนะครับโอเคนะครับ